G'day. สวัสดีค่ะ Today we're heading to Songkran in our village, but it's not just about splashing people with water. Yeah, the Songkran is Thai New Year, and we blessing the old people. So, and this year the government invite the Thai people and the people to wear Thai old clothes like this, like So, traditional. so we're wearing traditional Thai clothes, Yes. and I'm sure we're not going to be the only ones wearing traditional clothing. Yeah, And I'm hoping that we not get wet because I don't want the camera getting wet. yeah. We'll see. Wish us luck. Don't need to be no rich man. Everyone just needs a hand to hold on to. Thank you to the Our Life Thai sponsors, Les, Jim, David and Sandra, and Z-Man. We start the celebration by pouring water over Buddha. This is done to cleanse your mind, to bring you good fortune, and to give you a better life. Please note that you should always hold your hands in a high position when you're paying respect to Buddha. The majority of the people at the celebration would have brought food with them to offer to the monks. Once the monks have had their fill, the food is returned to the table to be shared with whoever's hungry later on. ใครมีปัจจัยที่จะใส่ถวายในทองอีกมีไหมครับถ้ามีมาด้านหน้าเลยนะครับ ยายุไทยเอส นิดหน่อย นิดหน่อย มีใครจะถวายซองเพิ่มไหมครับ เอาป้าได้กับหนูนะนะ มีไหมเอ่ย ข้าวทั้งหมดเทใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ เอ้พริสลี่แมส อยากจะถวายใช่ไหม I'm so sick, baby. ขอเรียนเชิญได้นะครับตรง น่า นี้ จะ นะ มี ฮะ เสื้อขัดขวางการวัดอ กั ยู่ บตอนนี้นะครับ มันก็เลย เจ้าหน้าที่ มันก็เล ดั ย บเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลแพร่กษาใหม่ก็ ใช่ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรถ เพราะว่า น้ำกำลัง เพราะว่า ตาม มีคน มา ไข้หลายคนอ่ะ ก็ มีเสื้อ เดี๋ยวก็ ใช่ไหม จะ แล้วมัน ฉีด ถอดออกไม่ น้ำส ได้ นุกสนานกันนะครับ หนูก็เลยวัดซ้ำรอบที่ยังไม่ถอด มันจะสูง ส่วนรอบที่ถอดแล้วปกติใช่ Sorry ตอนนี้สถานที่นะครับสำหรับ แล้วอีกอย่าง ก็เตรียมไว้ ผ้าด้วย ให้พระคุณเจ้านะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้อ่าย กต่อเลยครับชุดสังฆทานนะครับ ชุดสังฆทานเจ้าที่ยกมาเลยครับ ในทุเรียนปีนี้ทุเรียนไม่มีเลยอ่ะเขาว่ามีนะทุเรียนอ่ะ As funny as this sounds, people are actually lining up to have their photo taken with me. Tara's making a donation that will go to one of our local temples. Her kindness is paid off straight away by being blessed by water. It's also good for your life to pay respect and to pour water over the hands of each of the 9 monks who are here. Once you have paid your respect to the monks, you're now free to eat as much as you like.
ครับทานอาหาร Di had disappeared, but she suddenly showed up and she's carrying some of the gifts that are going to be presented to the older people here. จัดพื้นที่ให้นะครับ เดี๋ยว สำหรับ เราจะ ผู้สูงอายุนะครับ มีประกวดนางรำไหม ทานข้าวก่อนนะครับทานข้าว You notice I couldn't escape getting wet, and I certainly can't escape my fans. มาเยอะนะคะเตรียม เฮ้เฮ้เฮ้ถอยเลยครับถอยหน่อยเรื่อยๆครับเห็นไหมนี่ จันละจันละจันละจันนี่จันละจันละจันละจันนี่หล่อดีมีแฟนหรือยังอ้าวสูงหล่อผิวขาวในตาลามาลาลิงติงเร็วจะลาเร็วจะลาจันละจันละจันละจันนี่จันละจันละจันละจันนี่คืนนี้โอเคคันลา The local politicians love our village as well. นะครับแต่ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ มีดอกไม้อยู่ตรงนั้นหยิบมาเลย ช่วยกันคณะกรรมการทุกท่านครับช่วยถือของชำร่วยนะครับเดินตามด้วยนะฮะมีการจัดงานนะฮะรวมถึงวันนี้สงกรานต์พระประแดงด้วยนะครับนะฮะวันสุดท้ายพระประแดงนะครับเพื่อนเมื่อกี้ดูข่าวนะครับ Baby, you look out of place in this modern world. You first. สาวน้อยปะแป้งเอาเลยจ้ะค่ะโอ้โหพี่เขาแบบแรงเลยจ้าขอบคุณค่ะ Babe, what's happened to your face? ครับลำดับจากนี้นะครับเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง
อดีอะไรก็ดีสักอย่างไม่ดีที่มีแล้วหล่อจังฉันยังอยากแซวถ้ามีแล้ว รักไว้ค่ะรักไว้ค่ะสักนิดตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ดีจะมีแล้วถูกใจยังไงก็แซวแล้วมีแล้วแล้วเอาอย่าอยากเกินก็โทษฉันทำแล้วมีไม่นำคุณพันเวลาใจไม่ใช่ด้วยใจมีสิจะหวังมันธรรมดาต้องกับใครบางอ่อนฉันนอนหัวใจเพราะเธอไม่รักเงาน้ำตาไหลร่วงบนหัวเขาหัวเราได้แต่เพียงเจ้าดินเขาหัวเราได้แต่เพียงเจ้าดินช้ำจนสิ้นประสิทธิ์ดาวช้ำจนสิ้นประสิทธิ์ดาวขอเสียงคนสวยหน่อยเด้สุดยอดเลยเอ้า ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ใครทำโทรศัพท์หล่นหายนะครับ ติดต่อได้ที่บูธเครื่องเสียงนะครับ เดือนดาวฉันคงยังเหงาพักเราบนเธอมีคนเอ้าเรื่องรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไปบ้านรักดีรักจูจีหนุ่มเรียวไม่หาแรงใจเดียวคุยกันนาเสียวคอยพูด
You don't like the sun, do you? Yes, burn my skin. Help me. We had so much fun. Yes, it's a very nice songkran. And Tar made me take a photo with those girls. I didn't want to. They're really lovely. The girls are pretty. And now my little wife is so scared of the sun. Hot. We're heading back home Yeah. and jump in a cold shower. Yes. 'Cause we've stopped using the hot water, now it's too hot. Yes. Thanks for watching. You're so Joy. And don't forget, if you enjoyed the video, click like. And if you loved it, subscribe. Take care.